สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะนำเอาตัวนาฬิกาอีกยี่ห้อหนึ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเดินเห็นมาบ้างผ่านทางห้างนะฮะซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่เห็นนาฬิกายี่ห้อนี้บ่อยมากๆเลยนะฮะเวลาไปเดินที่ไอคอนสยามก็จะเดินผ่านบูธนี้เป็นประจำเพราะว่าเขาจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับโซนนาฬิกาของไอคอนสยามแต่ก็ยังไม่มีโอกาสซื้อสักทีนะครับแล้วก็จริงๆไม่รู้ราคาด้วยแหละคือรู้แต่ว่ายี่ห้อไวซ์เป็นของไทยๆนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยผมก็ไปเห็นแอดตัวหนึ่งที่เขาขึ้นมาใน Facebook นะครับเป็นนาฬิการุ่นพิเศษของทางแบรนด์นี้ที่น่าสนใจก็คือเขาตั้งราคาไว้ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับคืออย่างราคาป้ายเนี่ย 20,000 กว่าบาทเลยนะฮะผมก็แบบเอะใจแล้วเฮ้ยทำไมนาฬิกาจากแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งถึงได้ตั้งราคาได้สูงขนาดนั้นนะครับและพอช่วงนี้ห้างปิดใช่ไหมครับเขาก็จะมีโปรโมชั่นลดราคานาฬิกาหลายๆเรือนมากๆนะครับซึ่งเรือนนี้มันก็ลดราคาลงมาเหลือแบบหมื่นต้นๆเท่านั้นนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็เลยได้มีโอกาสซื้อมาลองใช้งานดูวันนี้ก็เลยจะนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าเรือนนี้มันเป็นยังไงนะฮะคือนาฬิกาแบรนด์ไวซ์เนี่ยกล่องเขาเนี่ยจะค่อนข้างหลากหลายมากนะครับซึ่งรุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นลิมิเต็ดกล่องก็จะเป็นกล่องยาวๆแบบนี้นาฬิการุ่นอื่นๆของยี่ห้อไวซ์เขาก็อาจจะแบบไม่ได้ให้กล่องแบบนี้มานะฮะซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีชื่อรุ่นเขียนไว้นะครับว่า Adamascus นะฮะเจอตัวนาฬิกานอนมาแบบนี้เลยตอนที่เราซื้อนาฬิกามันจะมากับสายสีนี้ติดมากับตัวเรือนนี้เลยแล้วก็หนังสีดำก็จะวางอยู่ผมก็จับเปลี่ยนสลับกันเรียบร้อยนะครับแล้วเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็เพื่อเอามาถอดตรงบัคเกิลตัวนี้นะครับแถมมาให้เรียบร้อยไม่ต้องไปหาซื้อนะฮะแล้วก็มีแมนนวลมาให้นะครับมีผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้แล้วก็มีการ์ดใบรับประกันอยู่ด้านในนี้นะฮะราคาจากป้ายเลยก็อย่างที่เห็น 22,500 นะฮะแต่ตอนซื้อจริงเนี่ยก็ได้ลดเยอะพอสมควรเลยรหัสของรุ่นนี้ก็คือ AD1 เป็นชื่อรหัสอยู่ตรงนี้นะครับแบรนด์ไวซ์เนี่ยเท่าที่ผมลองหาข้อมูลมาคือเป็นนาฬิกาของประเทศไทยเนี่ยที่ทำตลาดมานานมากแล้วนะฮะหลายปีเลยคือตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่อายุ 2-3 ปีจริงๆไม่ใช่นะฮะนาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาออโต้นะครับปกติแล้วไวซ์เนี่ยเขาจะเป็นนาฬิกาควอตเป็นหลักแต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นพิเศษลิมิเต็ดก็เลยเป็นระบบออโตเมติกคือหน้าปัดของเรือนนี้มันจะเป็นสีซันเบิร์สสีดำอ่อนๆถ้าเรามองในบางมุมเนี่ยเราจะไม่เห็นความซันเบิร์สของมันเลยมันจะออกไปทางดำด้านๆมากกว่าไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ก็จะเล่นแสงได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็สะท้อนพอประมาณส่วนตัวพวกมาร์กเกอร์นะฮะพวกเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็ถือว่าทำดีเทลออกมาได้ค่อนข้างจะเนียบแล้วก็คมมากการสกรีนหรือว่าความคมของฟอนต์แต่ละส่วนเทียบเท่ากับไซโก้รุ่นแพงๆได้เลยนะฮะแล้วก็จุดเด่นอย่างหนึ่งของเรือนนี้ก็คือตัวสารเรืองแสงที่อยู่บนมาร์กเกอร์แต่ละส่วนเนี่ยเขาใช้สารเรืองแสงที่เป็นซูเปอร์ลูมิโนวานะครับมันเป็นสารเรืองแสงที่นาฬิกาสวิสแพงๆระดับท็อปถึงจะใช้สารเรืองแสงแบบนี้กันจัดว่าเป็นสารเรืองแสงที่ให้ความสว่างแล้วก็เก็บแสงเนี่ยได้ดีมากๆผ่านไป 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันยังมีแสงอยู่เลยเวลาเราเข้าที่มืดนะครับผมแค่เอานาฬิกาไปโดนแดดนิดนึงนะฮะมันสว่างวาบขึ้นมาเลยเป็นแสงสีฟ้าด้วยนะครับเป็นดีเทลที่สวยงามมากเลยอย่างหนึ่งที่น่าสังเกตนะฮะคือปกติแล้วเนี่ยเวลามันเป็นพรายน้ำสีครีมเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นสารเรืองแสงเป็นสีเขียวนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยพรายน้ำสีครีมแต่ว่ามันดันเรืองแสงเป็นสีฟ้านะฮะสวยมากๆเลยเวลาเข้าที่มืดมันก็จะเห็นได้ชัดมากๆส่วนฟังก์ชันการทำงานของเรือนเนี้ยเขาก็ใช้เครื่องของไซโก้ด้วยมีสกรูดาวคราวมาให้นะครับก็สามารถทำให้กันน้ำได้ดีมากขึ้นนะครับเราก็ต้องหมุนออกมาก่อนตำแหน่งแรกก็เป็นตำแหน่งที่เอาไว้ขึ้นลานด้วยมือได้นะฮะพอดึงออกมาทีนึงก็หมุนตั้งวันที่ได้ดึงออกมาทีนึงก็เป็นการตั้งเวลาเป็นฟังก์ชันพื้นฐานเลยแหละของนาฬิกาออโต้ทั่วๆไปตัวกระจกด้านหน้าและด้านหลังให้มาเป็นแซฟไฟร์ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็มีการเคลือบ AR coating ตัดแสงสะท้อนมาด้วยนะฮะคือมันก็ยังพอเห็นความสะท้อนมีความฝ้าของวัตถุภายนอกอยู่บ้างนะฮะมันไม่ได้ตัดแสงเกลี้ยงซะทีเดียวเรามาพูดถึงตัวเคสกันบ้างนะครับเคสเนี่ยเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของนาฬิกาเรือนนี้เลยก็ว่าได้นะฮะเราจะเห็นว่ามันมีลายอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับตอนแรกผมเห็นผ่านเว็บไซต์เร็วๆเนี่ยผมนึกว่านาฬิกามันเป็นรอยนิ้วมือนะฮะคือดูแบบเหมือนรอยนิ้วมือมากๆอ่ะเวลาเราจับนาฬิกาที่มันเงาใช่ไหมฮะมันก็จะทิ้งคราบไขมันอะไรแบบนี้ไว้แต่ว่าตัวเนี้ยที่ชื่อรุ่นมันชื่อว่า Adamascus เนี่ยมันมีที่มาจากตัวเรือนนี่แหละครับเพราะว่าตัวเรือนสไตล์แบบนี้มันคือเหล็กแบบพิเศษนะฮะที่ทางผู้ผลิตเขาบอกว่าเป็นสไตล์การผลิตแบบเดียวกับตัวมีด Damascus คือมีด Damascus เนี่ยมันเป็นมีดที่มันจะมีลายริ้วๆแบบนี้ขึ้นตามใบมีดเป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยของมีดเล่มนี้ผมว่าใครที่เคยเล่นแร็กนาร็อกอ่ะใครเคยเล่นอาชีพตีฟอ่ะมันจะมีอาวุธตัวหนึ่งชื่อว่า Damascus มันคืออันนั้นเลยฮะมันคือสไตล์การทำมีดแบบนั้นเลยคือเขาบอกว่าวิธีการผลิตมีด Damascus เนี่ยมันต้องเอาเหล็ก2เบอร์นะฮะมาตีผสมกันคือตีเหมือนแบบแบล็กสมิธอ่ะแล้วก็เอาโลหะก้อนนั้นแหละมาทำนาฬิกาพอทำเสร็จปั๊บเนี่ยก็ต้องเอามาผ่านกระบวนการกัดสีเพื่อให้เหล็ก2เบอร์ที่มันอยู่ด้วยกันเนี่ยเกิดความแตกต่างทาง texture นะฮะก็ออกมาได้เป็นลายแบบนี้เลยมันเป็นลายของเหล็กที่มันเบอร์อ่อนกว่าเนี่ยเจอกรดกัดแล้วมันก็เฟดสีลงไปก็ค่อนข้างจะแนวมากแล้วก็ดูไม่เหมือนใครมากๆอ่ะขนาดตัวเคสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ42มิลนะฮะความหนาอยู่ที่ 11.7 มิลนะครับก็ถือว่ากลางๆใช้ได้นะฮะทรงของเคสเนี่ย
เนี่ยก็เป็นทรงที่ผมค่อนข้างจะชอบอยู่ละคือลักจะไม่เพรียวมากจนเกินไปคือถ้าบางทีลักมันเพรียวเกินไปเนี่ยมันจะดู dress watch จัดๆนะฮะดูไม่ค่อยสปอร์ตตัวเคสเนี่ยก็ค่อนข้างจะบึกบึนแน่นหนาจับแล้วแบบรู้สึกเลยว่าเป็นเหล็กก้อนที่มันแข็งแรงมากๆด้านหลังเนี่ยก็เป็นด้านหลังแบบโชว์เคสแบ็กก็เป็นเครื่องของไซโก้เลยหน้าตาคล้ายกันมากนะครับก็เป็นรุ่นที่แบบค่อนข้างจะดีขึ้นมาหน่อยแหละของไซโก้เพราะมันขึ้นรันด้วยมือได้นะฮะด้านหลังก็เป็นแซฟไฟร์คริสตัลด้วยมีรันนัมเบอร์ไว้ด้วยของผมเลข 16/33เขาจะมีหลายสีนะครับแล้วก็แต่ละสีก็จะผลิตมาแค่33เรือนในซีรีส์นี้นะฮะมีเขียนบอกไว้ด้วยว่าเป็น Damascus Stainless Steel นะฮะใส่ตอนแรกอาจจะยังไม่ชินนะครับผมก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบนาฬิกาเรามีรอยนิ้วมือตลอดเวลาแต่พอใส่ไปแล้วแบบพอเรารู้แล้วแหละว่าที่มาที่ไปของเหล็กมันเป็นยังไงเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันมีสตอรี่มากๆนะฮะเวลาเจอใครที่ชอบนาฬิกาเนี่ยโอ้โหเล่าให้ฟังได้เป็นชั่วโมงนะครับเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้เลยแม้แต่ตัวบัคเกิลนะครับเขาก็จะใช้ Damascus Stainless Steel นะครับส่วนสายที่เขาให้มานะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นสายหนังที่คุณภาพดีสุดๆน่าจะดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นจากนาฬิกาของคนไทยละเพราะว่าผมเนี่ยก็มีแบรนด์นาฬิกาของคนไทยเยอะมากเลยนะฮะตัวสายที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็จะคล้ายๆกันต่างกันแค่สีนะฮะคือหนังด้านในเนี่ยเป็นหนังที่แบบนิ่มมากนะฮะรูปทีนึงเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าพรีเมียมสุดๆไอ้หนังด้านนี้ก็เป็นหนังเคลือบออยล์ทำสีมาให้มันดูวินเทจนิดนึงคือเอาจริงๆผมจะไม่ค่อยชอบหนังสไตล์วินเทจเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ซื้อเลยหนังแบบนี้แต่ว่าต้องยอมในคุณภาพของมันเลยเพราะว่ามันเป็นหนังที่นิ่มมากๆ texture การรูปการจับเวลาใส่เนี่ยสบายสุดๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมก็คงจะไปหาสายหนังที่มันเป็นสีเรียบมาลองใช้งานดูตัวลักไซส์ของเขาก็อยู่ที่20มิลนะฮะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับตัวบัคเกิลเนี่ยผมว่ามันแอบใหญ่ไปนิดนึงคือสาย20มิลแล้วมันใช้บัคเกิลที่ค่อนข้างจะโอเวอร์ไซส์มีความหนาแบบนี้มันอาจจะดูแบบเทอะทะไปนิดนึงแล้วแต่ชอบนะครับมันก็จะทำให้ดูมีฟีลลิ่งคล้ายๆกับพวกพาเนลายดูใหญ่ดีดูอลังการดีนะฮะพอขึ้นข้อมือแล้วออกมาเป็นแบบนี้ผมดันไปรู้สึกว่าเรือนนี้มันให้ฟีลลิ่งคล้ายๆกับพวก Rolex Datejust ประมาณนั้นเลยนะฮะเพราะว่าด้วยรูปทรงของเคสเขาแล้วก็ดีเทลบนหน้าปัดที่มันแบบเป็นขีดมาร์เกอร์เป็นทรงแบบนี้นะฮะคือด้วยความที่สายหนังมันมาเป็นแบบนี้มันก็จะดูไม่ค่อยเดรสหรอกมันก็จะดูไปทางแคชชวลใส่สบายๆลุยๆมากกว่าแล้วก็ด้วยดีเทลของ Damascus Steelมันใช้ความรู้สึกว่านาฬิกาเนี่ยมันแตกต่างกับนาฬิกาทั่วไปจากท้องตลาดเราก็สามารถเอาสายหนังจระเข้มาใส่ผมว่ามันก็น่าจะทำให้เรือนนี้มันดูเป็น dress watch มากขึ้นได้เลยน้ำหนักของนาฬิกาก็ถือว่ามีน้ำหนักประมาณนึงนะฮะตัวเคสเนี่ยมันเป็นเหล็กตันๆแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้มีความถ่วงข้อมือนิดหน่อยส่วนสายเนี่ยก็ใส่สบายตามที่คาดไปเลยคือเรือนนี้ผมก็น่าจะใช้มาประมาณสัก2อาทิตย์แล้วล่ะก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยตัวสายก็ใช้งานได้ดีเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำตาลแดงนะฮะที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาแถมมาให้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อดีของเรือนนี้เลยนะครับก็คือสายที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันจะเป็นแบบ quick release แบบนี้ด้วยนะครับเราก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยในการถอดตรงนี้ก็งัดออกมาแบบนี้ได้เลยง่ายๆแบบนี้เลยแต่ต้องใช้อุปกรณ์ในการถอดบัคเกิลนะครับอันนี้เลี่ยงไม่ได้จริงๆนะฮะวิธีการใส่ก็แบบนี้เลยครับง่ายๆบัคเกิลเนี่ยก็เปลี่ยนไม่ยากเลยเขาจะมีรูตรงนี้มาให้ด้วยนะฮะก็จิ้มเข้าไปเลยครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเอาสายหนังสีน้ำตาลแดงมาเปลี่ยนถือว่าออกมาดูวินเทจมากขึ้นไปอีกเลยสำหรับใครหลายๆคนที่ชอบนาฬิกาสไตล์วินเทจหรือว่าสีประมาณแบบนี้น่าจะชอบมากแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมจะไม่ค่อยถนัดแนวนี้เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวลองใส่ขึ้นข้อมือให้ดูด้วยนะครับออกมาเป็นประมาณแบบนี้จะได้ฟีลลิ่งอีกแบบหนึ่งเลยค่อนข้างจะแตกต่างกับตัวสีดำเลยนะฮะสรุปเลยนะครับกับ Weiss Damascus ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ผมได้พอสมควรเลยแล้วก็มีดีเทลหลายๆอย่างที่มาเหนือความคาดหมายมากๆพอเราได้ดูเรื่องดีเทลของพวกตัวเคสที่เป็น Damascus Steel แล้วก็เรื่องของดีเทลการผลิตก็ทำให้รู้สึกเข้าใจในแบรนด์นี้มากขึ้นพอสมควรนะครับคือจากเดิมเนี่ยผมก็ไม่เคยเข้าใจเลยนะครับว่านาฬิกาจากประเทศไทยสักแบรนด์หนึ่งเนี่ยมันจะสามารถตั้งราคา 2-3 หมื่นได้นะฮะซึ่งพอมาได้ศึกษาดีเทลของเรือนนี้ก็พอทำให้ผมเข้าใจได้นะครับว่าทำไมมันถึงมีราคาที่สูงซึ่งเรือนนี้ซื้อมามันก็อยู่ที่ประมาณ 12,000 กว่าบาทถ้าเราจะเทียบกับตลาดตอนนี้มันก็จะไปเทียบกับพวกไซโก้ซาร์ฟ033หรือซาร์ฟ035แบบนี้นะฮะราคามันก็จะแบบใกล้ๆกันมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าถามว่าเทียบกันตรงๆได้ไหมมันเหมือนเป็นนาฬิกาคนละสไตล์กันในเรนจ์ที่ใกล้เคียงกันมากกว่าคืออย่างเรือนนี้มันก็จะได้เรื่องวัสดุที่มันมีความแปลกมากมีสตอรี่อยู่ในตัวมันเยอะมากแล้วก็เรื่องวัสดุที่เป็นซัฟไฟร์หน้าหลังค่อนข้างโอเคมากเลยทีเดียวเรื่องความเงางามอะไรเงี้ยไม่ได้น้อยหน้าพวกแบรนด์แพงๆเลยนะฮะคือพอมันเงาแล้วมันเห็นลายขึ้นมาเป็นริ้วๆแบบนี้มันก็จะดูเท่ดีนะฮะดูเป็นเอกลักษณ์ดีเป็นนาฬิกาที่มีเอกลักษณ์สุดๆจริงๆ Weiss เนี่ยเขาก็จะมีนาฬิกาหลายๆเรือนที่น่าสนใจอยู่ในแคตตาล็อกของเขานะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะมาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับเรือนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสามารถถามกันมาได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel เราด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ